กับผมชะยันเกมเมอร์นะฮะวันนี้พวกเราอยู่กับแอปปากกัวนะฮะอีกแล้วหรือเปล่านะแอปปากกัวนะฮะซึ่งคือแบบผมไม่ได้ลงแบบนะฮะคือแบบผมเข้าที่ลงหมดปุ๊บก็เข้ามาเลยนะฮะแล้วก็ผมก็คิดมาเล่นแล้วขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพกันด้วยนะครับก็ถ้าเกิดไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยฮะชุบปึ๊บโอ้ยสโลโมชั่นไม่ต้องรอเลยเราไปแล้วสบายโอ้โหเรียบร้อยเอาไปนี่นายพูดอะไรของนายเนี่ยฮะโอ้โหนี่นายพูดอะไรของนายโอ้โหมี3 คนใช่ไหมเนี่ยโอเคโอ้ชื่อสปาพอยก่อนง่ายนะง่ายกลัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะอันนี้มี3 เสียงนะฮะถ้าเกิดเสียงเบาก็ไม่ต้องขออภัยเสียงเบาก็ขออภัยกันด้วยนะโอ้โหก็ขออภัยกันนะเนี่ยผมจะไม่เสียงกันนี่คือผมปรับปรุงแล้วนะผมปรับปรุงเลยนะฮะนะโอเคเช็คสปาพอยต์นี่คือหมดนะฮะเช็คสปาพอยต์ดีกว่าเลยไม่อยากจะเสียงเว้ยเช็คสปาพอยต์เลยเหรอเนี่ยจึ๊บนะฮะนี่นายก็ห้ามเพื่อนอย่าไปนะนี่นายก็ห้ามเพื่อนสิโอ้โหเสียงโอ้โหอย่าไปบอกแล้วอย่าไปใช่เหมือนกันในเพื่อนเนาะอย่าไปบอกแล้วโอ้โหบอกแล้วว่าอย่าไปถึงไม่ถึงด้วยวะเฮ้ยผ่านด้วยเฮ้ยผ่านได้ไงทั้งที่คนแบบคนเสาไฟฟ้าจะหัวเราะสิโอ้กว่าจะผ่านจุดนี้ได้จะต้องใช้สปาพอยต์นะฮะฟึบฉันว่านายน่าจะตกด้านหน้านี้นะนี่ใช่แล้วฉันนั่งชนกำแพงหรือเปล่าอย่าชนนะอย่าชนเฮ้ยอย่าชนเด็ดขาดเฮ้ยไม่ชนด้วยโอเคสปาพอยต์ฟึบฉันว่านายน่าจะตกด้านหน้านี้นะตกจู่นั่นไงบอกแล้วอย่าหัวร้อนสิจึ๊บโถกากจังเลยนะนายเนี่ยระวังนะจะบอกให้นะทำเสียนหมดเรียนมาเว้ยทำเสียนอะไรไม่เห็นเสียนเลยปะโถอย่าปะโถนี่นายทำไมนายจะต้องเสียงแบบนั้นด้วยนะรู้อะไรใช่สุดยอดนะเกือบตกเลยแบบนี้สิแบบนี้ชึบเช็คสปาพอยต์ด้วยนะถ้าถึงโอเคเป็นแน่เลยนะไม่ผ่านจุดนี้ก็แล้วนะฮะเช็คสปาพอยต์ชึบปุ๊บแต่ดึมขอฟังเพลงหน่อยอ้าว
สุดยอดไปเลยครับมาร้องเพลงกันเถอะน้ำมวยมันมีพอได้แล้วมั้งเนี่ยฉันเริ่มจะรำคาญแล้วนะเนี่ย เพื่อนหยุดได้แล้วนะจุ๊บโอเคฮะมาจุ๊บ เปลี่ยนดัง เป นะ ลี่ยนเพลงหน่อยดิมาฟังเพลงก่อน มันเริ่มจะหัวร้อนแล้ว ใช่เหมือนกันเลยเพื่อน อย่าเพึ่งหัวร้อนไป ใช่ถูกต้องแล้ว อย่าใจร้อนสิ ใจร้อนเซ่โถ ใจ เอ้ย ร้อนอยู่เรื่อยเลยนะเนี่ย โถเอ้ย นี่ฉัน นี่ อยากจะบอกเลยนะเวลานายเล่นเกมอะไรอย่าใจร้อนนะจะบอกให้โอเคหรือเปล่าจะบอกให้ใช่นะนี่มันก็เป็นแค่เกม เพลงจบได้แล้วนะนี่ ก็จบอยู่แล้วไง ซอมบี้ซอมบี้ ฉันจะต้องไปตีมันนะจะบอกให้ รู้ยัง ทำอย่างใดดี ก็ตีมันไง ไล่ซอมบี้ไป อ๋อ ถึงจะได้ไล่ซอมบี้ ฉันรู้แล้วนะตีตกไง ที่สุดก็ผ่านจุดนี้ไปเถอะตึงกระดาษตักตึงโอ้เสียง นายนี่เก่งจริงๆเลยนะโอ้ทำไมนายตกได้ล่ะ เนี่ยทำไมนายถึงตกด้วยล่ะเนี่ยละอะไรกัน เช็คสปาวพอยต์เช็คสปาวพอยต์ เร่งความเร็วสูงสุดเอาแบบ จะ เร็วไหม พอได้แล้วเอาสโลโมชั่นดิ เช็คเสร็จแล้วก็ไปคือการสโลมสโลมดึบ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 ปัดดึบดึบได้แล้วนะ โอ้โหถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กดไลค์กันด้วยนะครับ ผมให้หยุดสโลโมชั่นได้แล้วไงซอมบี้โง่ สวัสดีเจ้าซอมบี้โง่กดไปซะ ช้าแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม บายบาย